วัสดีครับวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับที่11กุมภาพันธ์นะครับอยู่ดีจะมาเดินทะลึ่งบนสะพานเส้นพหลโยธินนี้ไม่ได้นะครับดูข้างหลังผมนะครับสะพานข้ามเกษตรนะครับอยู่ดีจะเดินทะลึ่งขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับวันนี้เป็นวันธรรมะนะครับก็จะตักบาตรกัน12,600 รูปนี่นะครับก็ปิดถนนกันยิ่งใหญ่นะครับนานๆทีเราจะได้เห็นความสวยงามนะครับเห็นไหมครับไม่ใช่เรื่องปกตินะครับหลังจากเราเมากันยังไงนะครับจากร้านนี้ก็นี่นะครับฝากทำบุญนะครับก็เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ